ำนวนเงินเยอะแยะมากมายมหาศาลที่ทุ่มกันลงไปในอุตสาหกรรม AI เอาจริงๆไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรถ้ามันสร้างกำไรได้หรือว่าการกู้เงินมามากมายเพื่อที่จะเอาไปใช้ทำธุรกิจ AI มันก็ไม่น่าใช่ปัญหาอีกแหละถ้ามันทำกำไรได้หรือแม้แต่กระทั่งระบบ AI Money Machine อะไรนั่นที่หมุนเงินกันในวงการ AI มันก็ยังไม่น่าใช่ปัญหาอะไรอีกถ้ามันสร้างกำไรได้จริงๆซึ่งในปีนี้ 2025 จากข้อมูลของ UBS บอกว่าเงินที่ใช้จ่ายในวงการ AI ปาเข้าไปแล้วมากกว่า 370,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนปีหน้าก็น่าจะปาเข้าไปถึง 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและปัญหามันดันอยู่ตรงนี้ค่ะ MIT รายงานผลการวิจัยออกมาว่าเงินลงทุน 95% ในวงการ Generative AI นั้นไม่ก่อให้เกิดกำไรสนับสนุนข้อมูล 95% ของเงินที่ลงทุนใน AI ไม่ก่อให้เกิดกำไรเนี่ยมันจะแย่ขนาดไหนกันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายมากๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและที่อยากจะให้ทำมากที่สุดคือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อทรายลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงดีไหมขอบคุณค่ะข้อมูลจาก Harvard Business Review รายงานนะคะว่างานวิจัยของ MIT บอกว่า 95% ของเงินที่ลงทุนไปในวงการ Generative AI ไม่ก่อให้เกิดผลตอบแทน zero return โอ้โหประโยคนี้พูดเบาๆก็จุกได้นะคะเพราะว่าถ้า 95% ของเงินที่ลงทุนไปมันไม่ก่อให้เกิดกำไรหายนะชัดๆปีนี้เนี่ย UBS บอกว่าลงทุนกันไปแล้วนะ AI 375,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐปีหน้า 2026 ก็จะ 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วจากคลิปที่แล้วที่ทรายเอามาให้ดูใช่ไหมว่า 7 บริษัท Magnificent นะเขาคาดการณ์ว่าปี 2026 จะลงเงินกันทำนู่นนี่นั่นรวมๆกันแล้วก็ 330,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ330,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐมันเยอะขนาดไหนรู้ป่ะมันคือ 1.2% ของ GDP สหรัฐอเมริกาแล้วนะแปลว่าถ้า95% ของเงินที่ลงไปทั้งหมดไอ้ก้อนที่ว่ามัน no return จริงนะน่าสยองแล้วซึ่งเดี๋ยวจะไปเจาะ use case คร่าวๆให้ฟังอีกทีว่าแบบAI ที่เขาใช้กันเยอะแยะมากมายขนาดนี้มันไม่สร้างกำไรได้จริงเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวแปะไว้ก่อนแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราจะต้องพูดให้ครบก่อนว่าไอ้ 95% ถ้ามันไม่ก่อให้เกิดกำไรจริงๆนะมันจะสยองขนาดไหนไอ้ข้อนี้เนี่ยก็น่ากลัวมากเลยเพราะว่าเงินที่มันเยอะมากๆที่เอามาลงทุนในวงการ AI อ่ะมันไม่ใช่ว่าฉันมีเงินควักแล้วลงอย่างงี้ไม่ใช่ธุรกิจเขาไม่ได้ทำกันอย่างนั้นเขาไปกู้มาลงค่ะซึ่งเงินกู้แปลว่าอะไรกู้มาก็ต้องคืนพร้อมดอกเบี้ยใช่ซึ่งถ้าเกิดว่า AI มันแบบเอาไปลงทุนแล้วสร้างกำไรขึ้นมา cover ดอกเบี้ยได้ก็คือ very good ใช่ป่ะแต่มันจะไม่ very good นะถ้า 95% ไม่สร้างกำไรเพราะคืออะไรลงแล้วไม่สร้างกำไรเอาเงินที่ไหนไปจ่ายดอกเบี้ยเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเงินต้นเลยแหละแล้วเดี๋ยวทรายเปิดให้ดูนะว่าแต่ละบริษัทอ่ะเขามีหนี้เยอะขนาดไหนซึ่งบอกก่อนว่าไอ้หนี้ในบริษัทอ่ะมันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องมีนะเริ่มจากหนี้รวมๆก่อน Alphabet หรือว่า Google เนี่ยมีหนี้รวมอยู่ 44,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Meta หรือว่า Facebook นะมีหนี้รวมอยู่ที่ 51,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Microsoft มีหนี้รวมอยู่ 120,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Oracle มีหนี้รวมๆอยู่ 111,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเราจะไม่ได้ตัดสินกันเลยนะจากบรรทัดหนี้ว่าแบบใครมีหนี้มากเนี่ยมันแปลว่าไม่ดีหรือเปล่าเรามาดูบรรทัดที่มันเล็กลงอีกนิดนึงก็คือหนี้ที่มันเกิดขึ้นมาภายในปี 2025 ค่ะซึ่ง Google หนี้ที่เกิดในปี 2025 10,000 ล้าน Meta 28,000 ล้าน Microsoft 46,600 ล้านแล้วก็ Oracle เนี่ย 90,000 ล้านค่ะที่เกิดขึ้นในปี 2025 ในปี 2025 นะคะบริษัทเทคของสหรัฐอเมริกาออกหุ้นกู้มาแบบเป็นแสนล้านดอลลาร์สหรัฐดูจากชาร์ตนี้จาก Bloomberg จะเห็นว่าบริษัทเทคออก Public Bond มา 157,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมากกว่าปีที่แล้ว 70% เลยปีที่แล้วออกมา 92,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและข้อมูลจาก JP Morgan รายงานนะคะว่าหนี้จากบริษัทเทคนะคิดเป็น 14% เลยของหนี้ของบริษัทจดทะเบียนทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาก็ใหญ่อยู่นะแต่พอบอกไปเมื่อกี้ใช่ป่ะว่าถ้ากู้ก็ต้องคืนพร้อมดอกเบี้ยและ MIT บอกว่า95% ในเงินลงทุน AI มันไม่ก่อให้เกิดผลตอบแทนนะอย่างนี้ซวยแล้วดิอย่าพึ่งยังไม่ซวยตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจกู้ตอนนี้มันไม่ได้แปลว่าต้องคืนตอนนี้ไงมันจะไปแบบตื่นเต้นก็คือตอนที่ถึงดีลกำหนดที่ต้องชำระคืนนั่นแหละถึงตื่นเต้นแปลว่าอะไรแปลว่า AI ยังมีเวลาที่จะสร้างกำไรไงถ้าทำได้นะก็จริงๆถ้าเกิดว่าสร้างกำไรไม่ทันจริงๆก่อนที่จะถึงชำระกู้เพิ่มหรืออะไร default เดี๋ยวนี้ทำได้หมดแต่ถ้า default ขึ้นมาก็คือใครถือหุ้นไว้ก็คือทิชชู่มียังซาวน้ำตาทีนี้กลับมานะ
บางคนก็คิดแล้วว่าหูยเป็นไปได้หรอ AI ไม่สร้างกำไรตอนนี้ใครๆก็ใช้นะ AI อ่ะมันดูสุดปังมากเลยไม่สร้างกำไรได้หรอขนาดนั้นเลยหรอไซก็ใช้นะ ChatGPT อ่ะ Gemini ไซก็ใช้อีกหลายโปรแกรมเลยคุณใช่ไหมใช้ใครๆก็ใช้กันทั้งนั้นแหละแล้วรู้ป่ะข้อมูลจาก Magnite Advisory Group นะชาตินี้บอกว่าบริษัทต่างๆนะคือแบบ adopt AI กันมากขึ้นแบบปีนี้นะล่าสุดมากขึ้น 9.2% เลยมากกว่าตอนต้นปีอีกตอนต้นปีคือเพิ่มขึ้นมา 7.4% ไงถ้างั้นมันผิดพลาดตรงไหนเหรอมันถึงบอกว่าไม่สร้างกำไรอ่ะเอาข้อมูลอะไรมากลับไปที่ MIT นะคะงานวิจัยของ MIT บอกว่าตอนนี้ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอะไรใดๆในวงการ AI ทั้งหมดเนี่ย 40% เป็นธุรกิจ AI LLM Large Language Model ที่เป็น Simple Task อย่างเช่นอะไร Draft Email สรุปบทความแปลบทความทำรูปทำวิดีโอสนุกเนาะจดโน้ตไม่ต้องมานั่งจดแล้วเอา AI ฟังแล้วมันขึ้นมาให้อย่างนี้เลยใช้กันหมดแต่ที่ว่ามามันคืออะไรรู้ป่ะมันคือการใช้งานระดับ individual ค่ะซึ่งมีงานวิจัยที่เรียกธุรกิจ AI ตอนนี้นะคะว่า Shadow AI Economy ที่หมายถึง AI ที่เหมาะกับแค่ระดับพนักงานทั่วไปอย่างดีระดับผู้บริหารก็ใช้ซึ่ง AI ตอนนี้เป็นเทคโนโลยีที่สร้าง productivity ในระดับแค่บุคคลซึ่งมันก็ดีแหละไม่ใช่ไม่ดีแต่ประเด็นมันก็คือว่า AI ลงทุนไปแสนล้านแล้วถ้าเกิดเอามาใช้ได้ดีแค่ระดับบุคคลมันจะสร้างกำไรได้เท่าไหร่ลงไปแสนล้านกำไรที่คาดหวังมันจะต้องระดับแบบล้านไหมพอ AI มันเอามาใช้เป็นระดับบุคคลต่อให้มันดีแค่ไหนมันก็ยากที่จะวัดมูลค่าออกมาเป็นตัวเลขเลยว่าองค์กรสร้างกำไรได้มากเท่านี้จากการที่พนักงานมี AI ในการ draft อีเมลให้มันยาก AI มันควรจะแล้วมันก็ถูกออกแบบมาว่าจุดประสงค์นะคือมันควรจะมาแบบ disrupt อุตสาหกรรมอะไรสักอย่างเลยแล้วก็ปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยเป็นระดับองค์กรที่ใช้กันแล้ววัดจำนวนเงินที่ประหยัดได้เลยลดค่าแรงได้เป็นระดับแบบรวมๆกันเป็นหลักล้านดอลลาร์สหรัฐอะไรแบบนั้นมันถึงจะคุ้มค่าเงินลงทุนเป็นแสนล้านเนาะงั้นถามต่อว่ามันชอบมีคนถามว่าเอามาบอกทำไมเนี่ยได้อะไรเหรอช่องใจ Money Monster เอางี้มาบอกทำไมนึกว่าอยากรู้หยอกเพราะที่เอามาบอกเนี่ยเพราะว่าอุตสาหกรรม AI มันกำลังแบกเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอยู่นะคะคลิปที่แล้วมีพูดถึงไปบ้างแล้วแหละเดี๋ยวคลิปนี้จะทำให้เห็นชัดกว่านั้นอีกซึ่งถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรม AI มันเกิดพังลงมานะมันแบกอยู่ใช่ไหมถ้ามันแบกเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาไม่ไหวนะอเมริกาแย่โลกแย่เราแย่คุณแย่ด้วยมาขอเห็นภาพหน่อยว่ามันแบกยังไงเหรอคือช่วงนี้ทรายจะเห็นมีมคนชอบออกมาแซว S&P 500ว่าแบบอย่าไปเรียกว่า S&P 500 เลยค่ะให้เรียกว่า S&P 7 เพราะว่าในตลาด S&P 500ดูชาร์ตนี้เลยเราจะเห็นว่า7ตัวเนี่ยคือตัวที่แบบโอ้โหขึ้นดีเหลือเกินมีแค่นี้เลยที่เหลือเรียกว่า S&P 493 คือนอนนอนลาบซะจนตลาดหลักทรัพย์ไทยไม่เหงาแซวและคำว่า AI เป็นฟองสบู่อันนี้ใส่ก็ไม่ได้พูดเองเหมือนกันมีคนหลายคนพูดนะคะอันนี้จะยกตัวอย่างมาให้จากอันนี้ reference นี้อย่างเช่น Ray Dalio เขาก็มีบอกเหมือนกันว่าAI ตอนนี้มันฟอร์มขึ้นมาเป็นฟองสบู่แล้วนะซึ่งทรายทำเรื่องนี้เพราะทรายก็เป็นคนหนึ่งที่อยากรู้เหมือนกันค่ะว่ามันจะแตกไหมมันจะแตกเมื่อไหร่คือเอาจริงๆไม่มีใครบอกเวลาที่ชัดเจนได้แต่เราจะต้องสังเกตจากสัญญาณอะไรเหรอเวลาเราจะดูว่าแบบฟองสบู่มันจะแตกและคิดว่าข้อมูลเรื่องนี้มันต้องแชร์ไปดูที่ชาร์ต NASDAQ กันนะคะตลาดหุ้นที่รวมบริษัทเทค100 บริษัทของสหรัฐอเมริกาเอาไว้จะเห็นว่าตรงนี้ปี 2022 คือจุดที่ NASDAQ เกือบหลับแต่กลับมาได้ก็คือตอนที่ ChatGPT เข้ามาในตลาดนะคะแล้วก็มี7นางฟ้าเข้ามาด้วยตอนนี้ก็คือแบบบวกตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ปี 2022 มาถึงตอนนี้ NASDAQ บวกไปแล้ว 150% ซึ่งหนึ่งในวิธีที่ทำให้ราคาหุ้นของแบบพวก AI มันบวมขึ้นมาได้ก็อย่างที่เล่าไปในคลิปที่แล้วคือ AI Money Machine เกมฉันขุดเธอกลบว่ามันเริ่มมีคนสงสัยแล้วนะมันเป็นแค่วิธีหมุนที่ทำให้ตัวเลขดูใหญ่ขึ้นมาหรือมันเป็นวิธีที่แบบสร้างกำไรจริงๆเพราะทุกครั้งที่เกิดการหมุนของเงินหุ้นขึ้นจริงไงและถ้าเกิดว่าสิ่งที่ MIT พูดว่าโปรเจกต์ AI ที่ลงทุนกันตอนนี้ 95% มันไม่ก่อให้เกิดรายได้คำถามก็คือว่าแล้วราคาหุ้นที่มันขึ้นมาขนาดนี้ที่แบกเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอยู่มันจะไปอีกนานไหมถ้างั้นเราลองมาเทียบกันดูค่ะกับในประวัติศาสตร์ที่เพิ่งเกิดขึ้นก็คือ bubble.com เนาะตอนนั้นบริษัทอินเทอร์เน็ตก็คือทุกคนแข่งกันทุ่มเงินมหาศาลมากๆเพราะว่าอยากจะชนะในการแข่งขันสงครามอินเทอร์เน็ตมันคล้ายมากยุคนี้มี7นางฟ้ายุคนั้นก็มีค่ะ IBM AT&T Cisco Walmart Intel General Electric แล้วก็ Microsoft
เป็น7นางฟ้ายั่งยืน มันก็เลยทำให้เกิดความคาดหวังในมูลค่าของบริษัทที่เกินความเป็นจริงแล้วก็ไปแสดงออกในราคาหุ้นที่โตแรงมากตอนนั้นตั้งแต่ปี1997มันเริ่มมีข่าวออกมาแสดงความเป็นห่วงเกี่ยวกับตลาดที่มันแบบมันโตแรงผิดปกติบ่วะซึ่งหลังจากที่เริ่มมีคนออกมาว่าแบบมันฟองสบู่แล้วนะตั้งแต่ปี1997กว่า NASDAQ จะไปพีคสุดจริงๆคือ2000แปลว่ามันยังแรลลี่มันยังรันไปได้อีก3ปีก่อนที่ NASDAQ จะล่วงลงมาติดลบ 80% แล้วก็บริษัทอินเทอร์เน็ตทั้งหลายที่ใหญ่ไม่มากพอล้มละลายโดยเฉพาะบริษัทที่กู้มาทำธุรกิจอันเนี้ยแย่เลยแล้วพอทรายทำข้อมูลเนี่ยมันก็เลยทำให้ทรายรู้สึกว่าหรือคลื่นที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคลื่นเดียวกันกับช่วงคลื่นเมื่อปี1997หรือเปล่าซึ่งตรงนี้ทุกคนต้องตัดสินใจเอาเองแล้วนะคะจากข้อมูลชุดนี้ที่ทรายให้มาเพราะว่าถ้าทรายบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วแหละอยากเข้าเลยตอนนี้คุณอาจจะเสียโอกาสหุ้นขึ้นไปอีกแบบ 2-3 ปีก็ได้นะหรือถ้าคุณไม่ซื้อวันนี้มันอาจจะเป็นโชคดีที่คุณไม่ต้องขึ้นไปนั่งหนาวบนดอยยาวๆในขณะที่คนอื่นเขาพังกันก็ได้คิดยังไงคอมเมนต์มาแชร์กันด้วย